เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็มาแก้สวิตช์เสียงชอบหล่นนี่ก็จะป๊อกแป๊กเนี่ยนะครับก็ไม่หล่นแล้วนะครับหน่วงก็เช็คสายเช็คเหยื่อดูแล้วก็เปิดหน่วงปกตินะครับนี่เปิดหน่วง